กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพอกันอีกแล้วนะครับผมกับโกทอนนอผมกับหัวตะกับมาจากตลาดครับนี่แต่ยังเยอะแยะมากมายเลยครับนี่มีกรอบคะนาครับพอดีมือเสาร์เนี่ยคืออยากกินลาดนาคะนาครับก็เลยไปซื้อวัตถุดิบมาเพื่อว่าที่เฮ็ดกินแล้วก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองพร้อมนะครับผมก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตไปเตรียมวัตถุดิบก่อนเด้อครับผมไปกันเลยครับผมไปเลยวัตถุดิบของเฮ้ามื้อนี้ก็มีบ่กี่อย่างนะครับคะน้าเห็ดแล้วก็ปลาหมึกกุ้งแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับมื้อนี้เฮาจะเฮ็ดเป็นราดหน้าทะเลนะครับผมตอนนี้เฮาก็ได้เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผมใส่น้ำมันพืชเล็กหน่อยนะครับผมเจียวกระเทียมก่อนนะครับผมเอากระใส่เต้าเจียวนะครับผมเติมน้ำลงไปเลยครับเติมน้ำเล็กน้อยพอน้ำเริ่มเดือดแล้วเฮากระเจียวพักลงไปนะครับพักขนาดลงไปเลยครับข้าวโพดอ่อนแล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับผมให้ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงนะครับผมโดยซอสปรุงรสนะครับผมใส่ลงไปเลยแล้วกันน้ำมันหอยครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผมคนให้เข้ากันเลยซีอิ๊วดำใส่ลงไปเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาของทะเลลงไปครับใส่น้ำตาลไป2 ส่วนนะครับผมใส่เลยแป้งข้าวโพดผสมน้ำนะครับผมใส่ลงไปจนกว่าน้ำราดหน้าจีเหนียวนะครับใส่เราคนให้พร้อมใส่มีกรอบลงไปแล้วก็ราดน้ำเลยครับเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ครับราดหน้ามีกรอบครับผมถ้าเกิดผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องพาเพื่อนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ